มากเลยครับพี่ท็อปใช่ตรงนี้บรรยากาศเหมือนเป็นไฮไลท์ของบ้านสระว่ายน้ำที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เนี่ยมันอยู่บนชั้น2ของตัวบ้านแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนที่ผมขับรถมาเนี่ยก็จะไม่เห็นสระเลยครับพี่เวลาเราอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมองขึ้นมาด้วยมุมมองเราจะไม่เห็นว่าชั้น2มีอะไรอยู่นะฮะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปถึงแบ็กกราวด์นิดนึงบ้านหลังนี้เนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็โดยตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างลึกเลยก็คือเป็นหลังสุดท้ายของหมู่บ้านเลยนะครับตอนที่พี่ท็อปมาดูเราต้องสร้างเนี่ยโจทย์จากเจ้าของบ้านเป็นยังไงบ้างแล้วก็พอเราเห็นมุมมองโดยรอบมีการวางพวกทิศต่างๆที่จะตอบในเรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือว่าเรื่องของแสงแดดลมยังไงบ้างครับคือจริงๆตอนที่มาดูหมู่บ้านครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะว่าบรรยากาศในหมู่บ้านดีมากเพราะเป็นหมู่บ้านเก่าแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยซึ่งตัวที่ดินเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ300 ตารางวาโอ้แต่ว่าการใช้งานของบ้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1,700 ซึ่งถ้าเอาจริงๆถือว่าค่อนข้างฟิตหน่อยครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของกฎหมู่บ้านเหมือนกันที่จะคอนโทรลเรื่องของแมสซิ่งของตัวบ้านก็คือเขาจะกำหนดว่าตัวสีภายนอกเนี่ยจะต้องเป็นสีครีมที่มันสร้างความกลมกลืนกับตัวบ้านข้างเคียงแล้วก็บ้านทั้งหมดในหมู่บ้านต้องเป็นหลังคาปั้นหยาสีน้ำตาลเข้มความสูงภาพรวมต้องไม่เกิน15 เมตรแล้วก็ห้ามเกิน3 ชั้นแต่ก็ถือว่ามีโจทย์ชัดเจนที่ส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าบังคับเราแต่ว่าในอีกทางนึงก็ทำการง่ายเหมือนกันนะพี่ใช่เพราะว่าเราก็คงหนีจากตรงนี้ไม่ได้ใช่มันก็เป็นรูปแบบที่เหมือนเราต้องตอบกับโจทย์ที่ให้มาให้ได้ครับอย่างนั้นถามพี่ท็อปถึงเรื่องexterior design เลยครับว่าการดีไซน์ภายนอกเมื่อกี้อย่างที่พี่บอกว่าหลังคาต้องเป็นปั้นหยาใช่ไหมครับแล้วก็โทนสีต้องออกแบบข้างนอกเป็นสีครีมหลังคาต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มตอนดีไซน์ของเราเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของโปรแกรมด้วยคือมันจะมีเรื่องของห้องเกสหรือห้องพักที่จะมีผู้ใหญ่มาซึ่งเขาไม่อยากให้เหมือนมีอะไรที่อยู่ด้านบนค่อมตัวห้องของที่พักนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของบ้านข้างเคียงที่ส่วนใหญ่ที่คุณแก๊ปเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นบ้าน2 ชั้นเราก็อยากจะทำให้บ้านหลังเนี้ยค่อนข้างกลมกลืนกับหมู่บ้านเราเลยเลือกแมสซิ่งที่เหมือนกับว่าเป็น1 ชั้น2 ชั้นเนี่ยวางให้เป็นเหมือนด้านหน้าของบ้านแล้วเราก็เซตแบ็กส่วนที่เป็น3 ชั้นเนี่ยถอยออกมาเพื่อให้เวลามองภาพรวมจากภายนอกหรือส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยเส้นขอบฟ้าหรือเส้นเอาท์ไลน์ของหลังคาของบ้านหลังต่างๆเนี่ยเชื่อมโยงกันครับก็คือถ้าเราเห็นจากบ้านตรงโน้นไล่มาเนี่ยโอเคฝั่งด้านหน้าที่พี่ท็อปบอก2 ชั้นแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็น3 ชั้นค่อยๆไล่ไปใช่ครับและในเรื่องของสไตล์นะครับถ้าเกิดว่าเราดูบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมีการพยายามจะดึงเอาสไตล์หรือว่าทำให้มันมีความสอดคล้องกับบ้านหลังอื่นในหมู่บ้านไหมครับหรือว่าจริงๆเจ้าของมีความชัดเจนเลยว่าอยากได้สไตล์ไหนจริงๆเจ้าของจะมีความชัดเจนในแง่ของอินทีเรียภายในมากกว่าก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากที่เราเข้าไปดูแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นโมเดิร์นลักชัวรี่เป็นหลักแต่ว่ามันอาจจะแตกแยกย่อยเป็นเรื่องของการเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันของแต่ละห้องเพียงแต่ว่าพอเรารู้แล้วว่าอินทีเรียมันเป็นโมเดิร์นลักชัวรี่เนี่ยภายนอกเราก็พยายามทำให้มันสอดคล้องกับความชอบของเจ้าของแล้วก็ไม่ให้มันกระโดดหรือแบบตะโกนมากจากหมู่บ้านซึ่งจริงๆในหมู่บ้านเนี่ยบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วง contemporary ก็คือยังเป็นช่วงว่าประมาณสัก 10-20 ปีก่อนตอนแรกที่เราทำออปชันของงานบ้านหลังเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือน contemporary 1 แบบแล้วก็จะทำเป็นเหมือน modern classic ครับซึ่งสุดท้ายทางเจ้าของรู้สึกว่าตัว modern classic เนี่ยมันเรียบร้อยแล้วก็มันเข้ากับงานภายในมากกว่าก็เลยเลือกเป็นออปชันนั้นครับจริงๆก็จะเห็นลักษณะที่มีการทำคล้ายๆกับเหมือนเป็นแนวเสาหน่อยๆใช่ไหมพี่ใช่คือผิวนอกเนี่ยเราจะทำเป็นโมเดิร์นคลาสสิกแหละเพื่อให้กลมกลืนแต่ว่าส่วนที่ควานเข้ามาด้านในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนสระว่ายน้ำหรือส่วนชั้น3ที่เซตแบ็คเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้เป็นกระจกชิ้นใหญ่เพื่อเปิดมุมมองแล้วก็ใช้ภาษาของโมเดิร์นมาเสริมความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกทอนแมสที่มันหนักของตัวภายนอกให้มันเบาลงด้วยครับผมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของชายคาที่มันยื่นมายาวรวมถึงฟอร์มหลังคาเนี่ยครับที่พี่ท็อปบอกก็เป็นปั้นหยาใช่ไหมครับอย่างอันนี้มันก็จะเป็นปั้นหยาที่รู้สึกว่ามันมีความบางเหมือนกันใช่
เราก็พยายามทำตามกฎหมู่บ้านแต่ว่าเราก็ต้องพยายามอัดแอปเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของเรามากที่สุดก็คือเราทำองศาให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้อันนี้ประมาณสักกี่องศาประมาณ10 องศาโอ้คือจริงๆมันต้องมีซับรูฟเพราะว่าตัวกระเบื้องที่เราเลือกใช้อ่ะมันต้องประมาณสัก 22.5 หรือ 25 องศาขึ้นไปไม่งั้นมีผลต่อเรื่องการระบายน้ำอย่างนี้ใช่ครับจริงๆตัวซับรูฟเนี่ยก็คือเป็นหลังคา2ชั้นเนี่ยแหละครับถ้าเกิดสมัยเนี้ยถ้าเรายังเลือกใช้เป็นกระเบื้องดินเผาอยู่อ่ะยังไงเราก็ต้องใส่ซับรูฟเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมตอนนี้ฝนตกเนี่ยมันหนักกว่าสมัยก่อนเยอะมากการใช้กระเบื้องดินเผาในสมัยเนี้ยแม้เราจะใช้หลังคาชันแค่ไหนอ่ะยังไงเราก็ต้องซ้อนชั้นนะครับอย่างหลังคาวัดหลังคารีสอร์ทเนี่ยใช้หมดครับผมจริงๆตัวซับรูฟเนี่ยมันได้หลายสเปคนะครับก็คือจะเป็นสังกะสีก็ได้จะเป็นสแตนเลสก็ได้แต่ว่าหลังเนี้ยเราเลือกใช้เป็นสแตนเลสเพราะว่ามันจะอยู่ได้นานกว่าครับแล้วก็พอมองขึ้นไปส่วนที่เป็นส่วนฝ้าตรงนี้ครับในส่วนของชายคาที่ยื่นมาอันนี้เลือกเป็นอะไรครับพี่อันนี้ใช้เป็นฝ้าอลูมิเนียมเนื่องจากแบบมันเป็นพื้นที่ที่แบบจะซ่อมแซมได้ยากมากก็เลยเลือกใช้เป็นวัสดุที่คงทนถาวรมากขึ้นก็เลยใช้เป็นตัวอลูมิเนียมไม่ค่อยเห็นฝ้าอลูมิเนียมแบบนี้เท่าไหร่นะหรือว่าก็จะมีบ้างแต่ว่าจะใช้เป็นพวกอาคารสูงเป็นหลักแต่นี้ก็ถือว่าหายห่วงเลยถ้าเกิดบางคนไปเลือกใช้เป็นพวกไม้หรือวัสดุทดแทนไม้เนี่ยก็อาจจะมีตอนซ่อมแซมก็อาจจะลำบากนิดนึงครับแล้วก็เราเลือกที่จะยื่นชายคาออกมาเพื่อบางพื้นที่ส่วนเนี้ยคอนเซปต์ของระเบียงเนี่ยคือเราอยากจะให้เหมือนสามารถใช้งานได้เกือบทุกช่วงเวลาแม้แต่ช่วงฝนตกโดยส่วนใหญ่ก็เลยจะทำชายคายื่นมาแต่ว่ายังมีพื้นที่ที่ให้แสงลงได้เหมือนกับว่ายังเป็นพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์ครับอย่างทิศที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าตรงนี้จะเป็นตะวันตกเฉียงใต้ใช่ครับซึ่งพอตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยใช่แสงมันก็จะเริ่มมาแล้วซึ่งมันยังพอว่ายน้ำได้อยู่นี่ยังได้อยู่นะครับจริงๆจะเห็นตัวชายคาเนี่ยมันกินไปเกินครึ่งหนึ่งของสระว่ายน้ำแล้วก็คือสมมติว่าช่วงเที่ยงเนี่ยก็ยังพอได้แต่ว่าถ้าบ่ายๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มไม่ได้ละแต่ว่าไปอีกทีนึงก็คือช่วงเย็นเลยแต่ว่าแน่นอนว่ามุมนี้ช่วงเช้าถ้าใครอยากจะมานั่งนี่คือแบบได้ชิลๆเลยเพราะพระอาทิตย์จะอยู่ข้างหลังเบรกฟาสต์ริมห้องนอนจริงๆคอนเซปต์นึงของการทำออกแบบอันนี้ก็คือเราอยากจะทำบ้านที่เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศฟิลพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่เป็นพูลวิลล่าซึ่งตรงนี้หลายคนก็จะรู้สึกได้นะครับมุมนี้ใช่มาสเตอร์ของ2ห้องเนี้ยก็คือจะเป็นห้องหลักที่จะอยู่ชิดสระว่ายน้ำเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่ท็อปเล่าก็คือส่วนของฟาสาดตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันมีวัสดุที่น่าสนใจผมดูแล้วมันก็ไม่ใช่หินนะพี่จริงๆขอเล่าย้อนไปถึงเรื่องของฟังก์ชันนิดนึงจะเห็นว่าด้านขวามือเนี่ยก็คือจะเป็นถนนหลักของหมู่บ้านที่เข้ามาถึงตัวไซต์เนี่ยซึ่งจริงๆมันก็จะเรียกว่าผิดหลักฮวงจุ้ยหน่อยนึงแล้วกันถ้าเกิดถนนมันตรงเข้ามาเนี่ยโดยเราดีไซน์เนี่ยเราใช้ตัวสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องฟิตเนสนะครับเป็นตัวกั้นระหว่างฟังก์ชันหลักแล้วก็แต่ชั้น3เนี่ยเราใช้เป็นห้องซาลอนแล้วก็ห้องเก็บของกับห้องพักซึ่งด้านเนี่ยเราก็เลยไม่อยากจะเปิดเป็นหน้าต่างนะครับก็เลยใช้เป็นฟีเจอร์ walls เพื่อให้เหมือนกับว่าเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้จากมุมมองภายนอกตอนแรกที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยก็คือเราอยากได้เป็นแพทเทิร์นของหินแต่ว่าด้วยรูปฟอร์มที่เราทำอย่างที่คุณแก๊ปบอกเนี่ยก็คือเราเปลี่ยนไปใช้เป็นตัวพาสบูดแล้วก็ใช้สีเท็กเจอร์ที่ทำให้มันดูเหมือนคล้ายๆหินนะครับก็ให้เป็นเหมือนจุดเด่นของบ้านแล้วกันครับเดี๋ยวจากนี้ให้พี่ท็อปพาลงไปที่ชั้น1นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูบ้านจากด้านล่างกันครับได้เลยครับงั้นเชิญครับตอนนี้พี่ท็อปก็พาลงมาที่ชั้น1แล้วนะครับเราก็มาอยู่ในโซน common area ก็จะเห็นว่าเป็น living เป็น dining แล้วก็ด้านหลังมี pantry ด้วยใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่า living เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ฝ้าสูงมากแต่ว่าในภาพเนี่ยทุกคนยังไม่เห็นว่าสูงเท่าไหร่ซึ่งเรายังไม่เฉลยฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยแต่อยากให้พี่ท็อปเล่าตั้งแต่ทางเข้าแล้วก็นำมาเรื่อยๆจนก่อนที่จะเข้ามาถึงพื้นที่ส่วนนี้จะเห็นว่ามันมี circulation ที่แยกออกสู่หลายส่วนของบ้านเลยนะครับจริงๆชั้น1มีการวางแปลนแบ่งฟังก์ชันยังไงบ้างครับครับจริงๆต้องเล่าย้อนเลยว่าคอนเซปต์แรกที่ตอนที่คุยกันเนี่ย
คือดีไซน์บ้านหลังเนี่ยมันเป็นช่วงที่ประมาณสักกึ่งกลางช่วงโควิดพอดีอ๋อครับมันก็จะมีเรื่องของการควบคุมการเข้าถึงของแต่ละส่วนหรือแบบถ้าต้องมีการแยกส่วนการใช้งานอย่างเงี้ยครับก็ตอนที่ดีไซน์เนี่ยก็คือส่วนเซอร์วิสส่วนใช้งานภายในเนี่ยต้องแยกขาดกันคือที่เราเห็นเนี่ยคือเป็น pantry ใช่ไหมครับแต่ว่าครัวหลักเนี่ยจะอยู่อีกหลังนึงซึ่งแยกออกไปแต่ว่าเราทำเป็นเหมือนแยกเรือนแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังเป็นเหมือนบ้านหลังเดียวกันนะฮะแล้วก็ด้วยโปรแกรมที่พื้นที่ค่อนข้างเรียกว่าจริงๆพื้นที่ไม่แคบหรอกแต่ว่าตัวบ้านต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะต้องการพื้นที่จอดรถประมาณ10คันแล้วก็จะมีห้องแม่บ้านอีกประมาณ5ห้องแล้วก็ครัวไทยใช่ไหมครับตอนแรกที่วางผังไว้เนี่ยคือชั้นล่างมันจะเหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยทั้งที่เรายกตัวสระว่ายน้ำขึ้นไปชั้น2แล้วเนี่ยพื้นที่ก็ยังไม่พอโอ้โหครับทีนี้พอด้วยสเกลบ้านมันสามารถทำบ้านสูงขึ้นมาได้เราก็เลยเซตบ้านชั้นหนึ่งให้สูงเป็นพิเศษคืออยู่ที่ประมาณ 5.5 เมตรครับแล้วเราก็ใช้ส่วนเซอร์วิสเนี่ยซ้อนชั้นเป็นเหมือนชั้นลอยไปก็คือที่จอดรถก็คือใช้เป็นเมคานิกคือยกขึ้นไปซ้อน2ชั้นแล้วก็ตัวเรือนของแม่บ้านเนี่ยก็คือชั้นล่างจะเป็นห้องเครื่องแล้วก็ครัวไทยแล้วก็ชั้นลอยทำเป็นห้องพักสร้างพื้นที่ส่วนกลางให้มันมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็พื้นที่เซมิเอาท์ดอร์หรือพื้นที่ไม่ปรับอากาศเนี่ยจะเยอะหน่อยครับครับซึ่งจากที่จอดรถพอเราเดินตรงเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นแลมป์ทางลาดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะเป็นพื้นที่อาจจะเรียกว่าเหมือนเป็นชานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะพี่แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเรือนเซอร์วิสอย่างที่พี่ท็อปบอกซึ่งภายในเนี่ยชั้น1ครัวคือเป็นครัวแบบจริงจังเลยนะพี่ใช่เป็นครัวเหมือนแบบโรงแรมเลยใช่ครับเรื่องแรมก่อนคือเนื่องจากผู้ใช้งานหลักจะมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยก็คือเราก็คำนึงถึงตัวแฮนดิแคปหรือแบบ universal design ก็คือจะมีแรมแล้วก็มีเรื่องของวัสดุที่กันล้มกันลื่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนชานเนี่ยมันก็จะลึกต่อเนื่องมาเลยซึ่งถ้าเราเดินต่อมาก็จะเห็นพื้นที่ส่วนที่เป็นเรือนที่รับรองแขกผู้ใหญ่ใช่ไหมครับใช่อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำเป็นเหมือนแยกเรือนนะครับแต่ว่าพอข้างบนมันเชื่อมกันมันก็ทำเป็นเหมือนบ้านหลังเดียวกันแล้วก็ใช้ตัวชานเนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อของแต่ละฟังก์ชันครับก็จะเห็นว่าพี่ท็อปเนี่ยแยกส่วนเซอร์วิสแล้วก็เรือนรับรองของแขกเนี่ยเอาไว้ทางฝั่งหน้าบ้านใช่ครับส่วนทางด้านหลังหรือว่าถ้าเกิดเราตรงจากชานมาแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะมาเจอพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ครับซึ่งพี่ท็อปมีการดีไซน์ประตูทางเข้าไว้2จุดเลยนะฮะจริงๆประตูเมนหลักเนี่ยก็คือตรงที่เราเพิ่งเดินเข้ามาครับแต่ว่าตรงประตูบานเลื่อนใหญ่ๆด้านหลังเนี่ยเราวางตัวระเบียงให้ขนานกับตัวฟังก์ชันหลักของชั้นเนี่ยเพื่อว่าสมมติว่าถ้ามันมีการจัดงานเลี้ยงหรือต้องใช้พื้นที่ที่มันมากขึ้นเนี่ยก็คือใช้บานเลื่อนเนี่ยเปิดออกแล้วก็เป็นพื้นที่ต่อขยายของส่วนทานข้าวอะไรเงี้ยได้ครับแต่ว่าส่วนที่เป็นทางเข้าหลังจริงๆพอเข้ามาก็จะเจอโฟเย่ก่อนนะครับใช่แล้วก็จะมีพาร์ติชันกั้นเสร็จแล้วพอเราเดินผ่านมาก็จะเจอกับส่วนลิฟวิ่งตรงนี้ครับผมทีนี้ให้พูดถึงเรื่องของการดีไซน์อินเทเรียที่ตอนแรกพี่ท็อปบอกว่าเจ้าของก็จะมีโจทย์ชัดเจนเลยใช่ไหมฮะเรื่องของอินทีเรียเนี่ยครับก็คือจริงๆลูกค้าเนี่ยมีความชอบที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือจะเป็นสไตล์โมเดิร์นลักชัวรี่นะครับแต่ว่าตัวอินทีเรียเนี่ยก็คือจะโดนดีไซน์โดยบริษัทลูซิดดีมนะครับที่เป็นบริษัทที่ทำอินทีเรียด้วยกันอยู่หลายงานอยู่ภาพรวมที่เราเห็นตรงนี้ก็จะมีการใช้คิ้วบัวมาตกแต่งนะครับในส่วนของเสากลมที่ก็มีการแบบเพิ่มดีเทลเข้าไปด้วยเสาอะไรอย่างนี้นะครับครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างอินทีเรียกับอาร์คิเทคก็คือการที่เขามีการเจาะช่องแสงเป็นระยะต่อเนื่องมาเลยใช่จริงๆตัวนี้เราก็พยายามแมทกับต้นไม้เดิมของทางไซด์ด้วยเหมือนกันครับเป็นโมดูลแบบ6 เมตรครับผมก็คือพอเจาะช่องไปก็จะมองเห็นต้นไม้ภายนอกเลยใช่ครับโอ้โหวันนี้ดับเบิลรูมสูงมากครับพี่ท็อปใช่ครับอันนี้คือเป็นดับเบิลแต่ว่าส่วนตรงที่เป็นโถงบันไดเนี่ยมันเป็นแบบทริปเปิลเลยใช่ไหมพี่ใช่ครับก็คือเชื่อมต่อไปจนถึงชั้น3เลยความสูงของดับเบิลรูมก่อนนะพี่อยู่ที่ประมาณกี่เมตรครับชั้นล่างเราวางไว้ที่5.50 เมตรแต่ชั้น2ชั้น3เนี่ยเราจะวางไว้ที่4 เมตรกับ4 เมตรแปลว่าตรงดับเบิลวอลลุ่มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก9 เมตร9 เมตรเลยนะครับโอ้ด้วยตอนดีไซน์เนี่ยผมอยากให้ส่วนกลางเนี่ยเป็นส่วนเชื่อมต่อของแต่ละยูนิตของมาสเตอร์นะครับก็เลย
วางตัวบันไดเนี่ยเป็นเหมือนตัวเชื่อมต่อเป็นฟีเจอร์ของตัวพื้นที่ส่วนกลางด้วยครับแล้วก็เป็นตัวนำสายตาที่จะพาขึ้นมาตรงส่วน Double Volume แล้วก็ส่วนที่เชื่อมต่อไปถึงชั้น3อย่างส่วนนี้เมื่อกี้ที่พี่ท็อปบอกประมาณสัก9เมตรใช่แต่ถ้าส่วนตรงนี้ที่มันต่อขึ้นไปถึงชั้น3เนี่ยฮะก็น่าจะสักเกือบ13เมตรเกือบ13เมตรเลยนะครับโอ้โหสูงมากๆจุดที่อยากถามก็คือมี2เรื่องอย่างแรกก็คือเรื่องของแอร์ว่าเราจัดการกระจายแอร์ไปยังไงแล้วก็อย่างผ้าม่านเนี่ยเมื่อกี้ผมเองก็มีช่วยพี่ท็อปเปิดจริงๆนี่มันเป็นรีโมทมันก็มีคนที่สามารถผลิตในความสูงขนาดนี้ได้ใช่ไหมครับจริงๆกลับมาที่เรื่องแอร์ก่อนยังไงคือมันเหมือนตรงเอเทียมอาคารใหญ่แหละก็คือเราทำความเย็นที่ชั้นล่างแล้วมันก็จะกักอยู่ตัวข้างล่างเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงส่วนของผ้าม่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากฝั่งเนี่ยเราทำเป็นในรูปแบบของโมเดิร์นคลาสสิกก็คือตัวช่องเปิดเนี่ยมันจะแคบแต่ว่ามันจะสูงยาวคือจริงๆแมททีเรียลทั่วไปเนี่ยมันจะมีลิมิตเรื่องหน้ากว้างของผ้าที่เขาสามารถทอได้แต่ว่าเรื่องความยาวก็จะค่อนข้างไม่มีลิมิตครับผมอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้คือพอเราขึ้นมามองจากมุมสูงแล้วก็เห็นแนวของช่องแสงที่มันทีๆแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะเหมือนการล้อแบบออเดอร์ของแบบคลาสสิกอะไรอย่างนี้ก่อนใช่ครับก็คือจะเป็นออเดอร์สัดส่วนของคลาสสิกเดิมอันนี้เราก็มาจับกับโมดูลของเสาที่เราวางของบ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้จะใช้กริดเสาคือ6เมตรคูณ6เมตรเป็นหลักครับทีนี้อยากให้พี่ท็อปพูดถึงบันไดแล้วก็ลิฟต์ครับเจ้าของบ้านท่านหนึ่งเป็นผู้สูงอายุแต่เราไม่อยากจะใช้ห้องที่เหมือนวางห้องผู้สูงอายุไว้ชั้นล่างแล้วมันมีเรื่องของการใช้งานสระว่ายน้ำชั้น2หรือการเข้าถึงชั้น3ที่จะไปหาลูกหลานเนี่ยพอมันมาประกอบกับตัวบันไดฟีเจอร์เนี่ยเราก็เลยเลือกใช้เป็นลิฟต์แก้วเพื่อให้เหมือนตัวทั้งตัวลิฟต์และบันไดเนี่ยเป็นเหมือนตัวโชว์ของบ้านด้วยทีนี้พอเห็นพี่ท็อปเลือกใช้เป็นลิฟต์แก้วแบบนี้ครับก็ถือว่าให้พี่ท็อปแชร์เรื่องความรู้กับลิฟต์เลยแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆก็ยังไม่เคยได้ถามในรายการนี้เลยฮะอยากให้พี่ท็อปแชร์นี่ว่าถ้าเกิดว่าคนอยากจะมีลิฟต์ติดตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมันมีกี่แบบกี่ประเภทนะครับลิฟต์หลักๆที่ใช้ในบ้านจะมีอยู่2รุ่นคือจะเป็นรุ่นที่เป็นแพลตฟอร์มลิฟต์คิดง่ายๆครับเป็นเหมือนปล่องลิฟต์แบบนี้แหละครับแต่เป็นกระจกแล้วก็ตัวขับเคลื่อนก็คือตัวแพลตฟอร์มที่เรายืนเนี่ยครับเลื่อนขึ้นไปเลยโดยที่ไม่มีตัวลิฟต์คาข้างในซึ่งข้อดีของมันคือตัวนั้นไม่ต้องเตรียมโครงสร้างที่เป็นพวกบ่อลิฟต์เหมาะสำหรับการติดตั้งภายหลังหรือทางเจ้าของยังไม่แน่ใจว่าจะมีลิฟต์หรือไม่มีลิฟต์ก็คือจะเหมาะกับตัวนั้นแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีนิดหน่อยคือเรื่องของความเร็วเนื่องจากตัวขับเคลื่อนมันเป็นไฮดรอลิกอยู่ด้านล่างมันจะเคลื่อนที่เร็วมากไม่ได้แล้วก็จะมีเรื่องกฎหมายควบคุมของเมืองนอกที่จะควบคุมสปีดของมันนะครับแล้วทำไมพี่ท็อปถึงเลือกเป็นแบบแมชชีนรูมเดสหรือว่าแบบที่ไม่มีห้องเครื่องอะไรเนื่องจากกฎหมู่บ้านที่ตอนต้นรายการเราพูดถึงนะครับก็คือห้ามเกิน15เมตรการที่เราต้องมีปล่องลิฟต์ข้างบนส่วนใหญ่มันจะประมาณสัก3เมตรคือสมมติถ้าเราจอดที่ชั้น3แล้วมันต้องมีเพิ่มขึ้นอีก3เมตรขึ้นไปเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย1คือเรื่องรูปฟอร์มเนี่ยสถาปนิกทำใจไม่ได้สำหรับบ้านแบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่2คือเรื่องกฎของหมู่บ้านซึ่งมันห้ามเกินอยู่แล้วพอเราเลือกมันเป็นรุ่น Machine Room Less หรือรุ่นที่ไม่มีห้องเครื่องด้านบนเนี่ยก็คือเราช่วยตัดปัญหาตรงนั้นไปได้หรือแก้ปัญหาของกฎหมู่บ้านไปได้ครับแล้วก็เราเลือกใช้เป็นตัวลิฟต์แก้วก็คือพอมันมาประกอบกับตัวบันไดมันก็เป็นตัวฟีเจอร์ในแนวตั้งที่จะเชื่อมโยงพื้นที่ Double Volume ขึ้นไปครับแล้วก็เห็นการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆด้วยใช่มันก็เป็นการสร้าง movement ของพื้นที่ว่างตรงนี้ด้วยครับลิฟท์ที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับจะเป็น Mitsubishi Elevator นะครับรุ่น Dexys MRL นะครับก็จะเป็นลิฟต์แบบ Machine Roomless หรือว่าไม่มีห้องเครื่องนะครับซึ่งจะรองรับได้ทั้งหมด8คนรองรับน้ำหนักอยู่ที่630กิโลกรัมนะครับซึ่งค่าไฟเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะครับกดลิฟต์ครั้งนึงจะเฉลี่ยอยู่ที่20สตางค์เท่านั้นครับและเขาก็มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยถ้าเกิดว่าไม่มีคนใช้งานเนี่ยไฟแสงสว่างกับพัดลมระบายอากาศภายในลิฟต์จะปิดลงโดยอัตโนมัติเลยนะครับอย่างบ้านหลังนี้ใช้เป็นลิฟต์แก้วเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้ไฟมันปิดอยู่นะแต่ทันทีที่มีคนกดใช้งานเนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับแถมอายุการใช้งานของลิฟต์เนี่ยก็นานกว่า20ปีนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากทั้งตัวผลิตภัณฑ์เองรวมถึงการทำงานระหว่างติดตั้งและการซ่อมบำรุงนะครับลิฟต์นี้จะมาพร้อมระบบ MELD Mitsubishi Emergency Landing Device นะครับจะเป็น Standard Function ที่ให้กับลิฟต์ทุกตัวเลย
ถ้าเกิดว่าไฟดับขึ้นมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าลิฟต์เนี่ยจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่สำรองแล้วก็จะมาส่งคุณในชั้นที่ใกล้ที่สุดครับนอกจากนั้นยังมีม่านแสงสำหรับป้องกันประตูหนีบประตูจะไม่ปิดถ้าเกิดมีคนขวางอยู่นะครับถ้าหากบ้านเรามีผู้สูงอายุที่เดินช้าหรือว่ามีเด็กเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับสำหรับ Mitsubishi Elevator นะครับก็จะมีศูนย์บริการทั้งหมด28แห่งทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็มี call center ที่สามารถโทรติดต่อได้24ชั่วโมงเลยนะครับถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็สามารถติดต่อได้ทันทีถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมจะทิ้งคอนแทคไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับพี่ท็อปเดี๋ยวให้พี่ท็อปเล่าให้หนึ่งครับว่ามีการวางแผนคร่าวๆยังไงบ้างครับก็คือถ้าเกิดจาก main circulation นะครับก็คือบันไดกับลิฟต์เนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยจะเปิดวิวไปที่สระว่ายน้ำที่ตอนแรกเรายืนที่ระเบียงข้างนอกนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็น master bedroom 3 ห้องของชั้นนี้ก็คือจะมีปีกด้านที่ขนานกับสระว่ายน้ำกับด้านที่เรากำลังจะเข้าไปคือเป็นmaster bedroom ของเจ้าของบ้านเลยก็คือจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นห้องของคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุนะครับจะอยู่ตรงปลายคอริดอร์พร้อมกับห้องผู้ดูแลนะครับเดี๋ยวครับเชิญทางโอเคก็เข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับซึ่งบรรยากาศดีนะฮะทุกเช้าตื่นมาก็จะเห็นมุมนี้เลยนะใช่ก็คือคอนเซ็ปต์พูลวิลล่าเนี่ยคือ Master ห้องนี้เลยครับก็คือห้องนอนเนี่ยคือเขาเรียก subtract เข้าไปถึงตัวสระว่ายน้ำนะครับถ้าเกิดเป็นพูลวิลล่าจริงก็คือโดดน้ำจากฝั่งนี้ได้เลยแต่ว่าเจ้าของอาจจะไม่เราไม่ต้องขนาดนั้นใช่เพราะว่าเราเป็นห้องนอนครับทีนี้เดี๋ยวก่อนจะพูดถึงมุมนี้ให้พี่ท็อปเล่าย้อนตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาเพราะว่าจริงๆเป็นห้องนอนที่แบบว่าไซส์ใหญ่มากเลยครับประมาณสัก110 ตารางเมตร110 ตารางเมตรครับเมื่อกี้เข้ามาก็จะเห็นว่ามันมีแยกไปเป็น walk-in closet อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่ครับก็จริงๆเป็น typical ของ master ทั้ง5ห้องเลยนะครับก็คือจะมีส่วนเข้าไปปุ๊บจะเป็นห้องน้ำที่เป็น full fixture คือมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ส่วนของ walk-in closet ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เข้ามาถึงด้านในก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่เป็นเหมือน proper ห้องนั่งเล่นจริงๆเลย proper มากๆใช่เพื่อก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันต้องมีการกักตัวหรือการคอนโทรลการเข้าถึงเนี่ยก็คือสามารถอยู่ห้องเนี้ยเหมือนเป็นคอนโด1 ห้องได้เลยซึ่งจริงๆทุกห้องนอนก็จะมาด้วยคอนเซปต์นี้ใช่ไหมครับว่าแบบสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้เลยใช่ครับผมแล้วก็มาถึงไฮไลท์ก็คือตัวห้องนอนเนี่ยตอนที่วางเนี่ยก็คือจะวางแกนวิวเนี่ยไปที่ต้นไม้ซึ่งของเดิมเนี่ยเป็นต้นไม้เก่าแต่มันเป็นต้นชมพูพันทิพย์ตอนที่ก่อสร้างอยู่เนี่ยพอใบมันร่วงอ่ะมันเยอะมากจนทางลูกค้าเขาก็แบบว่าขอเปลี่ยนตอนแรกเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนนะเพราะเราอยากจะเก็บต้นไม้เดิมแต่ว่าพอมาเห็นหน้างานแบบพื้นนี่เต็มไปด้วยใบไม้และดอกชมพูพันทิพย์เราก็งั้นยอมแล้วกันสุดท้ายก็เลยไปเปลี่ยนต้นนะฮะแล้วก็ด้านข้างนี้ก็คือตัวห้องเนี่ยก็คือจะกินเข้าไปในพื้นที่ของสระว่ายน้ำนิดนึงเพื่อให้มันรู้สึกว่าตัวยูนิตเนี่ยลอยอยู่กลางน้ำครับสวยเลยนะพี่แล้วก็มีความพิเศษมากๆอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้พี่ท็อปคุยกับผมก็คือเรื่องโครงสร้างใช่ครับตรงนี้มันเห็นว่ากระจกเข้ามุมใช่ไหมพี่ใช่ครับก็คือโดยปกติโครงสร้างของบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นเสาคานธรรมดาก็คือเป็นงานปูนแต่ว่าห้องเนี่ยมันเป็นห้องนอนที่เป็นไฮไลท์เราอยากจะเปิดมุมกระจกเนี่ยโดยที่ไม่มีเสาบังคือจริงๆตำแหน่งเสามันคืออยู่ตรงแถวนี้แหละแถวนี้ครับใช่แล้วก็เราก็เลยเปลี่ยนเป็นห้องเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็กก็คือจะใช้เป็นเสาเหล็กซ่อนอยู่ในตัวเฟรมกระจกอะครับประมาณ 5-6 ต้นตรงนี้ครับอ๋อคืออย่างตรงนี้ข้างในคือมีเป็นเสาเหล็กอยู่เล็กๆพวกนี้มีหมดเลยใช่ครับก็ทำให้รู้สึกว่าห้องเนี่ยไม่มีเสาไม่มีโครงสร้างคือเหมือนเป็นกระจกทั้งหมดครับแล้วก็เปิดวิวไปที่สระว่ายน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเชื่อมโยงเราเองก็ยังสามารถจะมองเห็นคนอื่นด้วยก็ยังมีการมองเห็นยูนิตอื่นหรือแม้แต่ว่าสมมติว่าถ้าห้องอื่นมาใช้พื้นที่ส่วนกลางเราก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กับคนใช้งานตรงส่วนกลางได้ครับplanning ที่เห็นที่ตอนแรกขึ้นมาใช่ไหมครับก็จะมีห้องมาสเตอร์1ก็คือตัวห้องนี้ครับแล้วอีกห้องหนึ่งที่เป็นผู้อาศัยหลักครับเป็นพี่สาว
ก็จะอยู่ห้องที่วางตัวขนานกับตัวระเบียงสระก็คือ2ห้องเนี่ยจะได้ฟีลเหมือนเป็นพูลวิลล่าตามคอนเซปต์หลักเลยครับนอกจากห้องนี้เนี่ยมันจะสามารถมองเห็นห้องพี่สาวได้แล้วครับก็จะมีอีกหนึ่งมุมที่เมื่อกี้ผมเห็นว่าเป็นมุมที่น่ารักเหมือนกันก็คือเป็นมุมระเบียงนะพี่ใช่ซึ่งอันนั้นเหมือนจะมองไปเห็นห้องคุณแม่ป่ะฮะใช่ครับเป็นเหมือนพ็อกเก็ตการ์เด้นนะครับเพื่อแทรกแล้วก็เหมือนเป็นบัฟเฟอร์ระหว่างก้อนของฟังก์ชันแต่ละก้อนซึ่งไอตัวนั้นอ่ะมันเป็นการทำให้ตัว Unit Master Bedroom เนี่ยครับเปิดมุมมองถึงกันได้ก็คือถ้าเกิดเดี๋ยวเราไปดูกันตรงที่มุมของห้องคุณแม่ก็คือจะเปิดวิวไปที่ตัว Pocket Garden นะครับก็คือลูกสามารถจะโผล่หน้าไปใช่มองเห็นคุณแม่ได้ทักทายได้อะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่าเห็นว่ายังอยู่ในห้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของตัว Pocket Garden เนี่ยก็จะใส่เป็นต้นชงโคใช่ไหมพี่ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในห้องนอนของคุณแม่เนี่ยนอกจากจะมองมาเห็น Pocket Garden แล้วเนี่ยก็จะเห็นตัวเรือนของแขกผู้ใหญ่ด้วยใช่ใช่ครับผมซึ่งจะเป็นก้อนที่เป็น1ชั้นนะครับแล้วก็จะเชื่อมไปถึงตัวบ้านข้างเคียงที่อยู่ด้านหน้าครับครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่ท็อปพาไปดูชั้น3ต่อครับได้ครับตอนนี้พี่ท็อปก็พาขึ้นมาบนชั้น3แล้วนะครับห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องของน้องชายแล้วก็เป็นห้องที่เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ชั้น2มองขึ้นมาเห็นแล้วนะพี่ใช่ครับก็เป็นอีกห้องที่ได้วิวจากสระว่ายน้ำด้วยเหมือนกันแล้วก็จากข้างเตียงเนี่ยก็คือเราจะเห็นวิวของ Pocket Garden ที่มันเปิดทะลุขึ้นมาถึงชั้น3ด้วยเหมือนกันครับเดี๋ยววิธีการวางแปลนห้องนี้ก็จะแตกต่างจากข้างล่างนะพี่ครับใช่ครับคือเจ้าของห้องคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า5ห้องเนี่ยคือเจ้าของห้องเป็นคนดูอินทีเรียเองทั้งหมดแล้วก็ดูการวางผังเองแต่ว่าภาพรวมของโครงการก็คือจะเป็นเจ้าของบ้านที่จะเป็นคนดูทีนี้ห้องเนี่ยเจ้าของต้องชอบเป็นแบบ Open Plan คือห้องโล่งไปเลยก็จะเห็นว่าส่วนนั่งเล่นกับส่วนห้องนอนเนี่ยเชื่อมต่อกันครับผมอย่างข้างล่างเมื่อกี้ก็จะมีเข้ามาเจอ living ก่อนแล้วตัวห้องนอนก็จะแยกไปก็จะมี partition กันคืออาจจะไม่ชอบนอนในห้องที่มันใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นเลยว่าการวางแผนที่แตกต่างมันให้คนละอารมณ์รวมถึงมันไปตอบการใช้ชีวิตของเราที่แตกต่างกันด้วยใช่ก็จริงๆก็เป็นเหมือนตัวอย่างของคนที่จะตกแต่งเป็นบ้านแบบ Modern Luxury แล้วกันว่าจริงๆ Modern Luxury มันสามารถทำ Mood and Tone ได้หลายแบบก็ขึ้นอยู่กับ Material ที่เราเลือกใช้แบบอย่างห้องเนี่ยก็จะมีโทนเข้มตัดกับสีอ่อนแล้วก็ใช้วัสดุเป็นหินซะเยอะเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้ชายครับพี่ท็อปก็พามาที่ห้องนอนห้องสุดท้ายแล้วนะครับเข้ามาจะเห็นว่ามันมีการตกแต่งที่แตกต่างจากห้องอื่นเลยนะฮะใช่ห้องนี้จะวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงเหมือนกันเป็นของหลานของทางเจ้าของบ้านนะครับเขาก็เพิ่งกลับจากอังกฤษตอนที่เริ่มดีไซน์นะโจทย์ที่ให้มาคือเขาชอบสไตล์เหมือนที่อพาร์ตเมนต์เมืองนอกอย่างอังกฤษหรือที่ฝรั่งเศสที่ใช้อาคารเก่าเนี่ยในการรีโนเวททำเป็นที่พักอาศัยก็จะยึดหลักเป็นสไตล์ของคลาสสิกแต่ว่าทำให้มันโมเดิร์นขึ้นก็คือให้มันเรียบง่ายขึ้นบางจุดแล้วก็เราเลือกใช้สีแบบที่เป็นโมโนโทนเพื่อให้มันดูคลีนแล้วก็ดูโมเดิร์นครับคือจะเห็นว่าในบางจุดเนี่ยมันก็มีดีเทลที่ชัดเจนอย่างนี้ที่ทำล้อเป็นเหมือนเตาผิงนะพี่ใช่อย่างบนฝ้าด้านบนเนี่ยโอ้เห็นลวดลายเยอะแยะเลยแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันดูเลี่ยนหรือว่ามันดูเยอะมากนะพี่ใช่สไตล์เนี้ยจุดของมันคือเราต้องบาลานซ์ความเรียบกับลายที่มันเยอะให้มันพอเหมาะพอดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเรื่องความ symmetry ใช่ไหมพี่ใช่เนื่องจากอยากได้ห้องแบบคลาสสิกหรือแบบสไตล์แบบดูเก่าอะไรเงี้ยก็สมัยนั้นมันก็จะดูเรื่องของการวางห้องแบบ symmetry ห้องนี้ก็จะแตกต่างจากห้องอื่นคือเราเข้ามาเนี่ยตรงส่วนนั่งเล่นเสร็จก็จะเจอประตูอยู่กึ่งกลางเลยแล้วก็เปิดเข้าไปเจอแบบเตียงที่เป็นแบบวิวประธานมองเข้าไปเสร็จแล้วก็มีประตู2ข้างเข้าส่วนห้องน้ำกับส่วนแต่งตัวครับก็จะได้ฟีลแบบพระราชวังนิดนึงครับแต่ว่าความสนุกที่แบบหยอดเข้ามาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ห้องนี้มันเราสัมผัสได้ถึงความวัยรุ่นคือเช่นปูพื้นเป็นแบบ
กาง กาง ป ป ลา ลาใช่ โต๊ะที่เลือกมาเป็นฟอร์มโค้งอะไรแบบนี้ ใช่หรือแม้แต่โคมไฟที่จะแบบเป็นรูปแบบสมัยใหม่ครับไม่ใช่เป็นแบบแชงเดเลียใหญ่ ครับแล้วก็ในห้องน้ำเองก็เห็นมีแบบโหใช้เป็นผนังแบบหินสีเขียวเลยนี่ ใช่อันนี้เป็นหินที่ทางเจ้าของเลือกเองด้วย ครับ ก็มีความโดดเด่นที่สุดในบ้านละกันสำหรับห้องน้ำนี้นะฮะ ครับก็ถือว่าอย่างหนึ่งที่เราได้แน่ๆจากการมาดูบ้านอันนี้คือไอเดียในการวางแปลนห้องนอนซึ่งโอ้โหมีหลายแบบให้เลือกแล้วก็ลองไปดูได้ครับว่าแบบไหนที่เหมาะกับคุณชอบนอนกับพื้นที่ living ไหมชอบแบ่งแยกตัว walk-in closet เอาไว้ข้างหน้าก่อนเลยหรือเอาไว้ข้างหลังอะไรแบบนี้นะใช่ครับแล้วก็เรื่องการเลือกใช้วัสดุแม้แต่ว่าเป็นสไตล์เดียวกันแค่เปลี่ยนวัสดุมูดแอนโทนก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับครับตอนนี้เราก็กลับลงมาที่ชั้น1อีกทีนะครับก็ให้พี่ท็อปพามาดูส่วน Pocket Garden ครับที่จริงๆเป็นส่วนที่ผมชอบสุด ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวหลักๆของตัวบ้านนะครับแล้วก็เนี่ยจะเห็นว่ามีต้นไม้หลากหลายเลยแต่ว่าต้นที่แทงขึ้นไปชัดเจนนี่คือต้นชงโคแล้วก็เห็นจากห้องคุณแม่ห้องของแล้วก็ถึงชั้น3เลยนะครับครับทีนี้หลังจากที่เราได้ดูบ้านทั้งหมดแล้วนะครับอยากให้พี่ท็อปแชร์มุมมองเกี่ยวกับการดีไซน์บ้านหลังนี้นิดนึงครับว่ามีเรื่องของสเปซหรือเรื่องของการดีไซน์ตรงไหนที่คิดว่าแบบว่ารู้สึกประทับใจในการออกแบบบ้านหลังนี้ครับในการออกแบบผมก็รู้สึกว่ามันมีจุดที่ต้องออกแบบในแง่ของห้องพักที่ตอนเราไปดูกันเนี่ยแต่ละห้องมีความค่อนข้างใหญ่เนื่องจากผู้อยู่อาศัยเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีชีวิตส่วนตัวค่อนข้างเยอะมีต้องกลับมาต้องมีการเคลียร์งานหรือต้องการรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ส่วนกลางเหมือนบ้านหลังอื่นๆที่เคยทำมาแต่ว่าการที่เราทำห้องขนาดใหญ่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็อยากจะทำพื้นที่ส่วนกลางที่มันแทรกสอดไปเพื่อเพิ่มคุณภาพของสเปซในห้องอย่างเช่น Pocket Garden ตัวเนี้ยที่มันแทรกเข้ามาระหว่างห้องเกสกับส่วนระเบียงแต่ว่ามันก็เป็นวิวให้กับทั้งชั้น2ชั้น3ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เองก็มีจุดที่จะต้องคอนเซิร์นก็คือผมยอมที่จะใช้ตัวที่จอดรถที่เป็นเมคานิกจอด2ชั้นหรือทำชั้นลอยของแม่บ้านเนี่ยเพื่อเพิ่มพื้นที่ส่วนกลางแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือค่า maintenance ของเครื่องจักรเองก็ตามหรือพื้นที่ที่ต้องเพิ่ม circulation ในส่วนของแม่บ้านก็คือเป็นต้นทุนที่เจ้าของบ้านต้องจ่ายขึ้นเราก็ต้องมาบาลานซ์ว่าเราอยากได้ส่วนไหนมากกว่ากันหรือส่วนไหนสำคัญมากกว่ากันถ้าเกิดพื้นที่ส่วนกลางที่เรานำเสนอแล้วมันไม่ได้ใช้งานจริงมันก็อาจจะไม่คุ้มในการใช้งานด้วยตรงจุดเนี้ยก็เรารู้สึกว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วก็มันมีกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นเราก็เลยยอมคุยกับทางเจ้าของแหละว่าพร้อมที่จะจ่ายเพิ่มเติมในแง่ของการ maintenance แล้วก็มาให้ได้คุณภาพของสเปซตรงส่วนกลางตรงเนี้ยให้ดีขึ้นครับจริงๆถือเป็นมุมมองนึงที่น่าสนใจเพราะว่าสมาชิกในบ้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมครับซึ่งก็มีแนวโน้มที่เขาอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นเวลากลับมาถึงอาจจะแบบเข้าไปอยู่ในห้องแล้วไม่ได้ออกมาใช้พื้นที่ตรงกลางเท่าไหร่ซึ่งสิ่งที่พี่ท็อปทำก็คือพยายามจะทำให้ถึงแม้คุณอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแต่คุณยังมองเห็นส่วนรวมได้นะใช่หรือแบบว่าทำมูดเหมือนพูลวิลล่าเพื่อให้มันเหมือนแบบต่อให้อยู่ในห้องเนี่ยมันก็มีความรีแลกซ์เหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเชื้อเชิญด้วยให้เราออกมาข้างนอกมากขึ้นอย่างนี้ใช่ครับโอเคทีนี้ถ้าเพิ่มอีกนิดนึงคือในแง่ของการที่นอกจากมีการใช้เมคานิกเข้ามาในบ้านแล้วการที่บ้านไซส์ใหญ่หลายๆคนน่าจะมีคำถามเรื่องการประหยัดพลังงานหรือการใช้พลังงานว่าแบบมันต้องจัดการยังไงจริงๆผมมองว่าจริงๆบ้านมันก็เหมือนรถแหละคือรถหรูขึ้นหรือบ้านใหญ่ขึ้นแพงขึ้นเนี่ยมันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายในการ maintenance อย่างหลังเนี่ยที่ผมคุยกับทางเจ้าของบ้านถ้าเกิดสมมติยังไม่มาอยู่บ้านด้วยระบบอัตโนมัติของมันอย่างปั๊มสระว่ายน้ำหรือแบบระบบทำน้ำร้อนเนี่ยมันเสียค่าไฟตกเดือนหนึ่งประมาณเกือบ 8,000 บาทโอ้อันนี้คือแบบยังไม่ได้อยู่บ้านเลยด้วยยังไม่ได้อยู่บ้านเลยด้วยอาจจะมีพ่อบ้านมาเฝ้าบ้านแล้วก็มีเปิดไฟรอบบ้านตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าเรามีการใช้โซลาร์เซลล์บางส่วนตอนนี้ครับที่มันแอบซอร์บค่าใช้จ่ายได้ประมาณ 3,000 บาทแต่ตอนนี้ก็กำลังคุยอยู่ว่าจะติดตั้งเพิ่มอีกสักประมาณ70ตารางเมตรเพื่อ cover พื้นค่าใช้จ่ายส่วนกลางตรงนี้ให้ได้แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้จริงครับ
ครับ ก็สมมุติถ้าอยากได้บ้านหลังใหญ่ก็อาจจะต้องมองว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการ maintenance มากขึ้นด้วยครับ ครับก็อาจจะเลือกโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานเพิ่มเติมได้ ใช่ หรือพวกของใช้ต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็เลือกแบบที่อาจจะประหยัดพลังงานไปด้วย ใช่ครับ ครับ